สวัสดีครับ All Circuit ครับในการทดลองนี้เราจะแสดงให้เห็นการใช้ IC เบอร์ HT12E และ HT12D ซึ่งเป็นตัวเข้ารหัสและถอดรหัสโดยการส่งผ่านโมดูลรับส่งสัญญาณ 433 MHz เราไปทำกันเลยนะครับก่อนที่เราจะเข้าสู่การทดลองเราไปทำความเข้าใจกับ IC encoder เบอร์ HT12E ก่อนนะครับHT12E เนี่ยเป็น IC encoder IC ทำงานในย่านไฟเลี้ยง 2.4 โวลต์ถึง 12 โวลต์ Standby Current มีค่าต่ำเพียง 0.1 ไมโครแอมป์และสามารถประยุกต์ไปใช้งานได้อย่างมากมายนะครับสำหรับการเข้ารหัสมี address จำนวน 8 บิตและมี data bit จำนวน 4 บิตสำหรับส่งข้อมูลIC ตัวนี้ใช้งานง่ายเพียงต่อตัวต้านทานที่ขา Oscillator การเซต Address จะเซตที่ขา A0 ถึง A7 สำหรับ Data จะเซตที่ขา AD8 ถึง AD11 หลังจากขา Trigger Pin หรือขา TE ถูกให้สัญญาณสถานะเป็น Low ข้อมูลที่ประกอบไปด้วย Address และ Data ก็จะถูกส่งออกไปทางขา Data Out ออกไปยังโมดูลส่งสัญญาณนะครับสำหรับ Decoder IC เราจะใช้เบอร์ HT12D ซึ่งเป็นคู่กับ IC HT12E แรงดันที่ใช้กับ IC ตัวนี้ทำงานในย่านไฟเลี้ยง 2.4 โวลต์ถึง 12 โวลต์ส่วน Address และ Data เหมือนกับตัวส่งนะครับการใช้งานง่ายๆเพียงต่อ R ที่ขา Oscillator การ Set Address ก็ทำเหมือนกับตัวส่งนะครับหลังจากได้รับสัญญาณที่ส่งมาผ่านทางโมดูลตัวรับ Output ขา VT จะให้สัญญาณ High เมื่อการส่งสัญญาณมาถูกต้องเราจะได้ข้อมูลออกมาทางขา Data Out ข้อมูลการออกแบบโดยละเอียดดูได้ในคู่มือ IC นะครับเราไปต่อแผงทดลองกันเลยนะครับที่เห็นในภาพคือโมดูลตัวรับส่งสัญญาณ 433 MHz นะครับในบอร์ดทดลองเราใช้ R 1 เมกะโอห์มต่อที่ขา Oscillatorและต่อ R pull down ที่ขา Data โดย Data จะถูกส่งโดยสวิตช์4 ตัวสำหรับ Address ในที่นี้เราให้ A0 ถึง A6 ต่อลงกาวไว้และลอยขา A7 ไว้เป็นการ Set Address Data Out จะต่อกับโมดูลตัวส่งสำหรับภาครับสัญญาณเราใช้ LED 4 ตัวเป็นตัวบอกสถานะของข้อมูลที่ถูกส่งมาและเราต่อ R 51K โอห์มที่ขา Oscillator สำหรับสัญญาณ VT เราจะแสดงโดยใช้ LED ต่อไว้การกำหนดค่า Address เราจะกำหนดเหมือนกับภาคส่งนะครับสัญญาณจะถูกส่งเข้ามารับเข้ามาทางโมดูลภาครับสัญญาณต่อไปเราจะไปทำการทดลองกันเลยนะครับเราใช้ 6 โวลต์เป็น Power Supply ให้กับแผงทดลองตัวส่งสัญญาณอย่าต่อผิดนะครับสำหรับภาครับสัญญาณก็ใช้ไฟเท่ากันเมื่อเรากดสวิตช์เพื่อส่งสัญญาณเราจะเห็น LED ภาครับสัญญาณติดตามตำแหน่งสวิตช์ที่เราส่งมานะครับต่อไปเราจะเอาไปทดสอบการขับมอเตอร์กระแสตรงเราใช้ชุดขับมอเตอร์เป็นตัวรับสัญญาณสั่งมอเตอร์ให้หมุนในทิศทางหมุนซ้ายหรือหมุนขวาเห็นไหมครับเราสามารถส่งสัญญาณควบคุมทิศทางการหมุนของมอเตอร์ได้ซึ่งเราสามารถไปประยุกต์ใช้กับการเปิดประตูได้แล้วนะครับหวังว่ารับชมวิดีโอนี้แล้วได้ประโยชน์นะครับอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆนะครับ